ดีครับผมนายมารุต พงษ์ชนกาสำหรับโปรเจกต์ที่ผมทำนะครับก็คือการพัฒนาส่วนเสริมสำหรับชุดหุ่นยนต์เพื่อการเรียนรู้โกโกบอร์ดครับโดยมีอาจารย์ดรอนันต์ศรีวิทยเกียรติเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโกโกบอร์ดครับโกโกบอร์ดคือชุดหุ่นยนต์ระบบสมองกลฝังตัวซึ่งสามารถต่อเซ็นเซอร์ต่างๆเช่นสวิตช์แสงสว่างอุณหภูมิความชื้นสามารถต่อเซ็นเซอร์ได้หมด8พอร์ตส่วนเอาท์พุตสามารถต่อ LED มอเตอร์เซอร์โวรีเลย์เป็นต้นสามารถต่อได้หมด4พอร์ตนอกจากนั้นแล้วยังมีโลโก้ Virtual Machine ที่สามารถเขียนคำสั่งภาษาโลโก้เพื่อกำหนดพฤติกรรมการทำงานของบอร์ดได้ครับ Raspberry Pi เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กเท่าบัตรเครดิตซึ่งมีราคาถูกสามารถใช้งานเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีระบบปฏิบัติการ Linux สามารถใช้อุปกรณ์ต่อพ่วง USB ต่างๆได้สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับก็คือพัฒนาส่วนเสริมใหม่ๆให้กับโกโกบอร์ดผ่านทาง Raspberry Pi และมีส่วนติดต่อกับผู้ใช้ก็คือเป็น User Interface และสามารถเรียกใช้ส่วนเสริมต่างๆใหม่นี้ผ่านทางคำสั่งภาษาโลโก้ได้ครับการใช้งานโกโกบอร์ดนะครับเพียงแค่เสียบ USB เข้ากับโกโกบอร์ดแล้วก็คอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นการใช้งาน USB HID Protocol สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ตรงไดเวอร์นะครับและจากนั้นเข้าไปที่ Gogo Widget จะแสดงสถานะของเซ็นเซอร์สามารถควบคุมอุปกรณ์ได้ครับต่อมานะครับผมจะควบคุมการทำงานของโกโกบอร์ดผ่านตัวอย่างตัวนี้ก็คือเป็นชุดหุ่นยนต์ที่มีล้อมีสวิตช์มีหางต่ออยู่ครับต่อล้อซึ่งเป็นมอเตอร์ที่เอาท์พุต A กับ B ต่อสวิตช์ด้านซ้ายขวาไปที่เซ็นเซอร์ 78 และจากนั้นต่อหางซึ่งเป็นเซอร์โวอยู่ที่พอร์ต C เปิดมาที่ Gogo Widget และแท็บโลโก้ครับซึ่งจะมีหน้าต่างให้เขียนคำสั่งภาษาโลโก้โดยผมจะตั้งพฤติกรรมการทำงานก็คือเมื่อทำการกดสวิตช์ก็จะให้มันหมุนซ้ายหมุนขวาเมื่อเขียนโค้ดเสร็จแล้วกดที่ปุ่มดาวน์โหลดหากสำเร็จจะได้ยินเสียงจากโกโกบอร์ดมาที่โกโกบอร์ดกดปุ่ม Run เพื่อเริ่มการทำงานทดลองโดยกดสวิตช์และดูการทำงานเมื่อนำ Raspberry Pi มาประกอบกับโกโกบอร์ดเข้าไปที่แท็บ Raspberry Pi ของ Gogo Widget จะแสดงสถานะต่างๆของ Raspberry Pi สามารถสั่งให้ Shutdown Reboot Connect ไปยัง Wi-Fi หรืออื่นๆได้หากมีการต่อไปยังเน็ตเวิร์กก็จะแสดง IP address พร้อมกับ QR code เมื่อนำสมาร์ทโฟนมาสแกนที่ QR code จะได้ URL ซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชันเรียกว่า Gogo Home Screen ซึ่งทำงานอยู่บน Raspberry Pi และความสามารถของ Raspberry Pi และ Gogo Board ที่ทำงานร่วมกันเป็นตัวอย่างแรกก็คือ Pi Display และเมื่อนำมาวางที่หุ่นยนต์ก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์น้องหมาที่แสดงหน้าตาผ่านหน้าจอได้โดยกำหนดพฤติกรรมก็คือเมื่อมีการแตะที่หน้าจอสมาร์ทโฟนให้มีการเปลี่ยนรูปภาพเป็นรูปภาพที่ยิ้มเล่นเสียงหัวเราะให้หมุนตัวไปมาและก็กระดิกหางเมื่อแตะที่หน้าจอนอกจากเสียงที่มีอยู่แล้วเราสามารถบันทึกเสียงของเราเพื่อนำไปใช้งานได้โดยเข้าไปที่ Gogo Home Screen จากนั้น Sound Recording กดไอคอนสีแดงเพื่อบันทึกเสียง Hello I am a dog กดไอคอนสีฟ้าเพื่อหยุดการบันทึกเสียงรอให้ระบบแปลงไฟล์สักครู่เมื่อปรากฏดังตัวอย่างแสดงว่าไฟล์อยู่ที่ Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วสามารถดูไฟล์ที่บันทึกไว้ผ่านทาง Gogo Home Screen ที่ไฟล์ Manager ซึ่งสามารถเข้าใช้งานได้ที่เดสก์ท็อปหรือว่าสมาร์ทโฟนก็ได้เช่นกันโดยจะบันทึกไปที่โฟลเดอร์ Recording เปลี่ยนชื่อไฟล์เพื่อง่ายต่อการเรียกใช้งานใช้ชื่อไฟล์นี้ในคำสั่ง Play Sound และดูผลการทำงานเมื่อแตะที่หน้าจอหากไม่อยากบันทึกเสียงก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Text to Speech ผ่านทางคำสั่ง Say ตามด้วยข้อความที่ต้องการได้แล้วดูผลการทำงานเมื่อแตะที่หน้าจอ Hello, I am a dog. ฟีเจอร์ต่อมานะครับก็คือการบันทึกค่าเซ็นเซอร์โดยใช้คำสั่ง Record แล้วตามด้วยค่าตัวแปรก็คืออาจจะเป็นเซ็นเซอร์ 1-8 หรือว่าตัวแปรในคำสั่งภาษาโลโก้ตามด้วยชื่อที่ต้องการบันทึกหากมีการบันทึกค่าเซ็นเซอร์แล้วสามารถดูค่าที่บันทึกไว้ได้โดยไปที่ Gogo Home Screen จากนั้นไปที่ Data Logging เลือกค่าต่างๆที่บันทึกไว้ได้หรือจะพิมพ์เป็นข้อความเพื่อค้นหาค่าที่บันทึกไว้หากต้องการเฉลี่ยค่าที่บันทึกไว้คลิกที่ Average Sensor Value กดปุ่ม Submit
จะแสดงกราฟของข้อมูลตามเวลาต่างๆที่บันทึกไว้สามารถดูกราฟแบบเรียลไทม์ได้โดยคลิกที่ Auto Update จะเห็นค่าที่เปลี่ยนแปลงในขณะนั้นได้ถัดมาก็คือ Web UI ซึ่งเป็นการใช้งานไฟล์ HTML เป็น Input เพื่อควบคุมการทำงานของ Googlebot อาจจะออกแบบไฟล์ HTML เองหรือใช้ Online Rapid Interface Builder โดยคลิกที่ลิงก์ทำการจัดวาง Layout หรือปุ่มตามความต้องการเมื่อพึงพอใจแล้วคลิกที่ Export เลือกเป็น Zip ไฟล์บันทึกไฟล์จากนั้น Extract ไฟล์ไปที่ Gogo Home Screen File Manager Folder HTML อัปโหลดไฟล์ทั้งหมดไว้ที่โฟลเดอร์นี้จะปรากฏไฟล์ HTML ที่หน้าเว็บ UI เขียนพฤติกรรมภาษาโลโก้โดยใช้เป็นเงื่อนไขถัดจาก if key ตามด้วยค่าหลักจะเป็นค่าคำว่า button เทียบกับ value ที่เราตั้งไว้ก็คือคำว่า start เมื่อตรงเงื่อนไขให้เล่นเสียงเปลี่ยนรูปภาพเมื่อคลิกที่ปุ่ม start จะได้ผลลัพธ์สามารถทำเป็นตัวอย่างเช่นเป็นรีโมทเพื่อควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของรถได้เขียนคำสั่งภาษาโลโก้และดูผลการทำงานความสามารถถัดมานะครับก็คือการใช้ Speech to Text หรือว่า Sound Recognition โดยใช้คีย์เป็นคำว่า Speech มาที่ Gogo Home Screen จากนั้น Sound Recognition เมื่อไอคอนสีแดงกระพริบแสดงว่ากำลังฟังคำสั่งเสียงอยู่ Stop Back Right Left ฟีเจอร์ถัดมานะครับก็คือการใช้ Cloud Service if this and that push bullet และโซเชียลมีเดียต่างๆจุดเด่นของ if this and that นะครับก็คือเป็นบริการที่เชื่อมต่อบริการออนไลน์ต่างๆเข้าด้วยกันนะครับซึ่งเรียกว่า Channels ประกอบไปด้วยบริการที่อยู่บนออนไลน์แทบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับอันดับแรกนะครับก็ต้องมี Account ของบริการ if this and that แล้วก็ push bullet ก่อนครับจากนั้นผูกบริการเข้าด้วยกันไปที่ if this and that channels push bullet จากนั้นคลิก active กด approve มาที่ push bullet account settings copy access token ทำการตั้งค่า push bullet มาที่ Gogo Home Screen คลิกที่ไอคอน setting ใส่ค่า token ในช่อง push bullet token กด save เข้าไป active บริการที่ต้องการใช้งาน if this then that ไปที่ channels เลือกบริการที่ต้องการและ active สร้างพฤติกรรมสำหรับการใช้งานโดยมาที่ my receipts คลิก create receipt เลือก this เป็นบริการที่เราต้องการรับมาอย่างเช่นเลือกเป็น Twitter เลือก Trigger create trigger จากนั้น that เลือกเป็นบริการ push bullet เพื่อส่งต่อมายัง Googlebot เลือกเป็น push a note เมื่อส่งไปยัง Raspberry Pi จะทำการแปลงเป็น key value package โดย title จะเป็น key ส่วน message จะเป็น value คลิก clear action คลิก clear receipt สร้าง receipt สำเร็จแล้วเขียนคำสั่งภาษาโลโก้จากนั้นทวีตข้อความเพื่อดูผลการทำงานฟีเจอร์อื่นๆที่ได้ทำการพัฒนาก็คือการส่ง SMS ผ่านคำสั่ง send SMS ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์และข้อความการส่งอีเมลผ่านคำสั่ง send mail ตามด้วยอีเมลผู้รับหัวเรื่องและเนื้อหาของอีเมลใช้ RFID reader
เสียบกับพอร์ต USB ของ Raspberry Pi สามารถเรียกใช้งานคำศัพท์ภาษาโลโก้ เช่น use RFID คือการเรียกใช้ RFID RFID tag file เช็คว่ามีแท็กมาแตะที่เครื่องหรือไม่ RFID beep ส่งเสียงจากเครื่อง RFID และยังมี RFID write RFID read เพื่อเขียนและอ่านข้อมูลลง RFID tag ได้การเขียนภาษาโลโก้เพื่อควบคุมการทำงานของ CocoaBoard นั้นมีความง่ายเมื่อเทียบกับภาษาอื่นเช่นภาษา Python หรือภาษา C ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเยาวชนและบุคคลทั่วไปดังนั้นเครื่องมือเหล่านี้จะช่วยให้ผู้ที่ต้องการพัฒนาสามารถพัฒนาโครงการต่างๆที่ใช้ระบบสมองบนฝั่งตัวโดยไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อะไรที่เฉพาะด้านเกินไปซึ่งเป็นการทำให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปหันมาสนใจและสามารถนำเทคโนโลยีระบบสมองกลฝั่งตัวนี้ไปใช้ในประโยชน์ในด้านต่างๆได้